สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับ EP 3นะครับกับเจ้า Trailer Camper นะครับ Trailer Camper ตอนนี้ก็ทำไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไปถึงไหนกันแล้วไปดูเลยครับพัมตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีการสาดสีทำเกะทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะนี่นะฮะเดินสายฝอกสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมเดินด้านหน้านะครับก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้7พินนะครับไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟท้ายไฟถอยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับเลี้ยวซ้ายขวาท้ายถอยเบรกนะครับก็จะเหลืออยู่พินหนึ่งนะก็ไล่วายสายเรียบร้อยนะครับไล่คล้องลงไปข้างใต้นี้นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปด้านในตรงนี้ก็จะมีสายลอยออกมาเพื่อใส่ไฟเลี้ยวอยู่นี่นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหลีอยู่ตรงนี้นะครับด้านหน้าไว้ด้านหน้าอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็เรื่องระบบไฟก็ตอนนี้เดินลอยมาไว้ก่อนนะครับเดินลอยไว้ก่อนก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดินผ่านก่อนนะไม่ได้ทำแบบไม่ได้อย่างนี้นะจะเป็นปลั๊กนะครับแต่นี้ทดสอบนะครับในการทดสอบวิ่งนะผมเอาไปลองนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันนะตอนนี้ก็พื้นปะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับประกบเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้เสร็จแล้วนะพื้นที่เป็นเหล็กนะครับก็เดี๋ยววันจันทร์วันนี้วันที่10 กรกฎาคมก็เดี๋ยวจะไล่เชื่อมนะครับเชื่อมอาจจะดูไม่สวยงามนะยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับไล่เชื่อมให้มันเต็มเสร็จซีนนะครับซีนตะเข็บนะครับเอาซีนเหมือนกับรถยนต์เลยนะซีนตะเข็บด้านนอกด้านบนนี้แล้วก็มุดเข้าไปข้างล่างด้านในส่วนด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องนะครับเป็นช่องเก็บของนะครับซึ่งความกว้างเท่ากับตัวรถเลยแล้วก็ด้านตรงนี้ก็จะเป็นกล่องยัดเข้าไปนะครับอาจจะใช้แบตผมจะพยายามบาลานซ์ให้อยู่ใกล้ล้อที่สุดนะครับเพื่อเวลารถเหวี่ยงพอดีมี FC ท่านหนึ่งนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับส่งคลิปมาให้ดูรู้เลยนะครับว่าน้ำหนักค่ามันถ่วงหน้าหลังเยอะเกินไปก็จะทำให้สั่นค่าหนักเยอะหนักอยู่ใกล้ๆล้อเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับนะก็โอเคนะครับสายไฟผมก็วายทะลุมานี่นะครับมีช่องอยู่ตรงนี้เห็นไหมวายมาเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะปิดทึบนะด้านท้ายผมไม่เอาเปิดละผมจะปิดทึบเลยนะครับเปิดด้านบนนะครับเปิดด้านบนเป็นไม้วางทับตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นมานะครับสามารถเซอร์วิสอะไรได้เก็บของอะไรได้ด้านในลึกๆอยู่นะครับก็ประมาณเม็ดครึ่งได้นะครับเม็ดครึ่งได้นะด้านนี้นะครับตรงนี้บางโคนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเนี่ยครับพ่นสีไปเรียบร้อยเดี๋ยวว่าจะทำสีสว่างนะไม่ได้พ่นสีดำนะครับพ่นสีก่อเหล็กไปแล้วก็พ่นพอดีผมไม่อยู่นะครับลูกน้องก็เลยพ่นสีดำไม่รอ หวังดีนะครับแต่สรุปว่าผมไม่เอาผมจะพ่นสีสว่างไม่สีขาวก็สีส้มเคอรี่นะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับสีส้มภายในตัดกันสวยดีนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะนี่เห็นไหมด้านท้ายวันจันทร์น่าจะจบนะครับวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์หยุดนะฮะก็วันจันทร์น่าจะจบเรื่องการเชื่อมพวกนี้นะครับเชื่อมเหล็กพวกนี้ต่างๆนะเชื่อมอะไรเสร็จก็ไล่เจียให้สวยงามนะครับด้านท้ายนี่ผมก็ปิดทึบนะครับปิดทึบแล้วก็เดี๋ยวทำช่องเติมลมช่องอะไรต่างๆนะครับเติมน้ำเติมอะไรอย่างเงี้ยช่องไฟปลั๊กฟอกปลั๊กไฟอะไรก็จะใส่ฝั่งนี้ข้างหนึ่งนะครับปลั๊กที่ต่อมาใช้ข้างนอกนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นต่อเข้าไปในรถนะครับเป็นปลั๊กไฟต่อเข้าไปในรถนะก็ว่ากันอีกอย่างค่อยว่ากันนะครับค่อยว่ากันตัวนั้นนะแต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วอาทิตย์หน้าน่าจะได้ขึ้นงานไม้นะครับตอนนี้ช่างไม้ก็มาดูแล้วนะครับพี่โอนะครับพี่โอโลนะครับทีมงานผมเองนะครับทีมงานเครื่องเสียงทำตู้ก็เดี๋ยววางไม้แกมาดูแล้วนะครับตอนกลางวันมาดูว่าตอนเนี้ยต้องใช้ไม้กี่แผ่นใช้ไม้แบบไหนนะครับเดี๋ยวเราขึ้นนี้ก่อนวางพื้นเนี่ยผมจะใช้ไม้อัดยางธรรมดานะไม้อัดแบบนะครับที่มันเป็นสีดำๆนะครับวางพื้นที่เหลือก็จะเป็นไม้สวยงามเพราะพื้นเนี่ยมันไม่ได้โชว์อะไรอยู่แล้วเพราะเราที่นอนวางนะครับพื้นเนี่ยผมเอาไม้วางไม้อัดสีดำๆวางปั๊บก็เดี๋ยวเอาวอลเปเปอร์ก็ได้หรือเอาไม้ที่มันบางๆอีกนะครับไม้ลายต่างๆวางทับไปอีกนะมันก็สวยงามแล้วนะครับสวยงามแล้วหรืออาจจะเอาเสื่อน้ำมันวางก็ได้นะครับก็ว่ากันไปนะมันก็จะได้ดูเวิร์กดีหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นนะครับขึ้นด้านข้างก็จะเป็นไม้ลายสวยๆนะครับ
ไล่ดูราคาไม้เนี่ยตอนนี้ก็อยู่โอ้เกือบหมดเป็นหมื่นได้นะครับหมดเป็นหมื่นได้นะหมดเป็นหมื่นได้ตอนนี้ก็นะหมดเยอะนะครับหมดเยอะไม้ก็หมดไปเยอะนะครับเรื่องพาต่อทะเบียนตอนนี้ผมก็ติดต่อได้แล้วนะครับติดต่อคนทำทะเบียนให้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ท่านใดอยากสนใจยังไงก็ติดต่อผมมาได้นะครับโทรมาสอบถามดีกว่าพูดกันตรงๆพูดออกสื่อไม่ได้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ทำทะเบียนให้เขาทำทะเบียนอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหมูหรือจะจ่าตอนนี้คือผมสบายใจแล้วเมื่อทำเสร็จทะเบียนก็มาพอดีนะครับทะเบียนมาพอดีวิ่งได้ทั่วราชอาณาจักรแล้วตอนนี้นะครับไม่ต้องกลัวด่านไม่ต้องกลัวขนส่งนะครับเนาะภายในก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าแอร์ตอนนี้ผมกำลังช่างใจอยู่ว่าจะใช้แอร์ 9,000 BTU จะวางคอมเพรสเซอร์แอร์ตรงนี้หรือจะวางไว้ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยครับเพราะว่ามันน้ำหนักมันเยอะนะครับน้ำหนักคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยถ้ามันน้ำหนักเยอะมากก็ไม่ค่อยดีมันก็สั่นนะครับแต่ไว้ท้ายก็กลัวเหงื่อยนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไว้แม่ข้างบนเลยก็ไหม ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับในการทดสอบนะครับในการทดสอบลองกันว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับหลังจากวิ่งลองนะไปวิ่งลองมาเมื่อกี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะช่วงล่างใช้ได้ไม่สายนะครับนิ่มๆวิ่งนิ่มๆลองทั้งหลุมทางคอนกรีตนะครับทางลาดยางแต่ยังไม่ได้เทสความเร็วนะครับเพราะว่ายังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอให้มันฟูลเซตอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าช่วงรถมันยังเตี้ยไปนะครับกับรถไททันผมนะไททันผมมันสูงทีนี้เวลาพ่วงไปหน้ามันหงายขึ้นนะครับหงายขึ้นก็ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ก็เดี๋ยวใส่ล้อ4 wheel เหมือนเดิมนะครับทีนี้ล้อรถเก่งก็เดี๋ยวเอาออกนะเอาออกแล้วก็เดี๋ยวเสริมแหนบไปเพราะว่ามันดูแล้วมันนิ่มเกินไปมันยวบยาบเกินไปนะก็อยากให้มันจิกหน่อยนะครับจิกหน่อยแต่ชกอัพกับแหนบตอนนี้ทำงานสัมพันธ์กันดีมากนะครับชกอัพกับแหนบตอนนี้สัมพันธ์กันดีมากเลยนะก็ระบบเทสหัวคอปเปอร์ก็ไม่มีปัญหานะครับในการเบรกในการอะไรก็ทั้งแรกผมไม่มั่นใจตัวนี้นะครับพอถามผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านก็ว่าเอาอยู่ในระดับตันหนึ่งนะครับตันหนึ่งไม่เกินตันครึ่งเนี่ยก็โอเคนะครับก็มั่นใจได้ แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามันมีแบบของที่มันเป็นแบบกากบาทตกหล่นมาหาผมเนี่ยผมก็จะคว้าเอาไว้เลยนะครับหรือท่านใดมีตลาดที่ไหนนะครับหรือมีขายอยู่ก็แจ้งผมมาได้นะครับผมจะได้เป็นแบบไอ้ตัวนั้นนะมันจะได้ดูแกลนๆหน่อยนะดูแกลนๆหน่อยนะครับแต่ว่าสากลเขาก็ใช้กันอย่างนี้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบสไตล์ออฟโรดมันมีการห้อยตัวได้ก็จะเป็นบิดหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างนี้ได้แล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยได้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกากบาทนะดังนั้นเวิร์กมากหัวพวกนั้นโซ่ผมก็ทำแล้วนะครับนี่โซ่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับนี่นี่นะครับทั้ง2เส้นเลยนี่โซ่เซฟตี้ก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับคล้องไว้ข้างใต้นะแล้วก็เดี๋ยวคล้องใส่กับตัวขอรถพวกขอรถไททันผมมีอยู่พอดีนะก็เลยเดี๋ยวคล้องใส่เลยก็สบายนะครับตัวล้อนี่รับผ่านนะครับน้ำหนักผ่านเข็นอะไรเรียบร้อยลองวิ่งความเร็วอยู่ประมาณ40นะถนนดำ40-60เมื่อกี้ถึงยันไปถึง60นะถนนดำแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปในหมู่บ้านนะก็ถือทางคอนกรีตก็ถือว่าการซับแรงดีแสนสะเทือนดีนะครับแต่มาดังที่รถไททันผมเองนะครับตรงไอตัวยึดหัวบอลนะครับมันคลอนเนี่ยผมต้องเจาะแล้วก็ใส่เกลียวนะใส่เกลียวล็อกไว้นะครับดันมันไว้ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะไม่มีปัญหานะครับในการวิ่งนะครับในการวิ่งทดสอบวิ่งลองก็ใช้ได้นะครับไม่มีสั่นศูนย์ตรงนะครับศูนย์ตรงนะศูนย์ตรงมันตรงเพราะว่าผมใช้คัตซีผมพี่เกียจมาหามาร์กนะคัตซีมันตรงแล้วเราก็มาหามาร์กแค่ตรงเดียวคือจุดนี้จุดแหลมนี้แค่นั้นเองก็ดึงตลับเม็ดโชคดีหน่อยที่ว่าผมทำดัดเข้าทรงกระสีแล้วเขารู้มาร์กรู้อะไรมันง่ายนะครับก็ขึ้นใหม่ๆเนี่ยสำคัญคือตัวนี้นะสำคัญคือตัวนี้นะครับต้องตรงนะแต่ตอนตรงวิ่งก็รู้โอเคแล้วไม่โค้งเคงไม่อะไรก็ถือว่าโอเคแรงกระชากก็ไม่เท่าไหร่นะครับไม่รู้สึกนะคันไททันผมไม่รู้สึกเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็โอเคแล้วนะโอเคแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็ติดตาม EP ต่อๆไปกันแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย